ด้วยค่ะทุกคนขายประมาณนี้อันนี้คือยำไข่แมงดาจ้ะยำไข่แมงดาคือน้ำมีขนมปังด้านล่างด้วย ค่ะจ้ะอันนี้ปลาหมึก ต่อเองเลยดิไม่ได้ ทำไมเรารู้สึกแปลกๆก็ยอมขนาดนั้น มันแบบร้อนมากเลยอ่ะ มันไม่ใช่อะไรเกินมาเหมือนมันความรู้สึกมันคืออะไรกันเนี่ย อันนี้สมาชิก ไปเลยแล้วต้องใช้กรรมหับกันเอารถออกไป